นี่ครับเรามาถึงน้ำตกสาลิกาแล้วครับอชเขาใหญ่โอเคนี่คนนี้ชื่อเจมส์ครับจะเป็นไกด์ให้เราครับวันนี้โอ้หล่อมากจะมาพาไปเที่ยวน้ำตกสาลิกาครับผมครับผมจัดไปโอเคฝรั่งก็มีครับเขายังไม่ขายครับตอนนี้ฝรั่งมีเม็ดเยอะนะเฮ้ยโทษโอเควันนี้ไปพาไปดูน้ำตกสาลิกาเขาบอกสวยมากนะครับนี่น้องแมนฮะน้องแมนสมวานนะน้องแมนตาตีครับฉายาเจมส์สุหล่อครับมาครับมือกล้องมาเร็วแมนเดินมานี่ครับน้ำตกสาลิกาแวะมาเที่ยวได้ครับถ้าชอบแบบน้ำตกปลาธรรมชาติขุนเขาก็มากันนะครับเดินดิแมนเดินหน้าดิอันนี้ต้นน้ำมาจากลำตะคองนะครับโอ้เก่งมากนี่เก่งครับเรื่องธรรมชาติเลยควบคุมที่จังหวัดผมนครนายกสระบุรีนครราชสีมาแล้วก็พูดปราจีนบุรีจังหวัดที่ใช้น้ำเยอะก็นี่แหละครับนครน้ำเยอะผมเริ่มเหนื่อยแล้วครับเดินวนดินี่น้ำเมื่อวานฝนตกแรงมากก็เลยมีน้ำเยอะหน่อยปลาก็มีเห็นป่ะปลาเตรียมซุ่มให้แล้วนะครับโอเคเดินทางหน้านะครับบรรยากาศดีนะผมว่าถ้าคนที่ชอบแบบน้ำตกก็น่าจะมานะน้ำตกสาลิกานะโหสูงมากสวยมากด้วยเห็นบันไดแล้วเหนื่อยนะเดี๋ยวผมจะขั้นช็อกไว้ให้นะเล่นน้ำได้นะครับน้ำสะอาดเอาแชะเจ็บแมนโอ้ดูครับข้างบนนู้นนะฮะน้ำตกสาลิกาครับอะไรตีมีฝรั่งเล่นน้ำฮะนี่ครับตกสาลิกาเดี๋ยวพาเดินขึ้นบันไดไปเพราะว่ามันสูงมากมันจะมีหลายชั้นนะฮะแต่เราคนเดินขึ้นได้แค่นี้ครับเหนื่อยมากผมน้องเหนื่อยเดินขึ้นเขาเหนื่อยอะแล้วเราก็ถือนะแม่โอ้มีครับขึ้นไปได้แต่เราคนไม่ไหวครับคนเดินแค่นี้นะครับถึงแล้วน้ำตกสาลิกาโอ้โหสวยมากครับเจมมาบอกบรรยากาศนี่เป็นยังไงสุดยอดไหมโอเคก็พอแค่นี้นะครับวันนี้เรามาถึงน้ำตกสาลิกาแล้วครับฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากทุกคนครับ